ไปต่ออันนี้คือน้ำพุสายลุงอันนี้คือเด็กสองคนเจ้าหญิงเพียงกับเจ้าชายหงาวันนี้เรามากันที่ทะเลสาบบ้านหมอด็อกเตอร์โฮม